ครับวันนี้อ๋อพอดีว่าเอา5 นิ้วไปบินมานะครับสภาพหลังปรับอาโคไม่ถึง30 วิก็อย่างที่เห็นนี่นะครับเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มหัดอาโคเนาะคอหักไปแล้วครับแขนหักสายไฟนะครับสายรีซีฟขาดนะครับกล้องไม่เป็นไรตะกูหายไปตัวหนึ่งแขนหักนะครับแขนหักด้วยเดี๋ยวจะลองทำการซ่อมดูนะครับไม่รู้ว่าจะต่อได้ไหมนะครับก็จะลอง modify ดูนะครับเผื่อว่าจะสามารถให้มันกลับมาใช้งานหรือมาบินได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะลองทดลองดูครับผมครับ
ำงานแล้วนะครับ ทุกส่วนทำงานกล้องผมก็ลองแล้วนะครับ ใช้ได้แต่ยังไม่ได้บินเดี๋ยวเราจะไปลองกันซ่อมเรียบร้อยนะครับซ่อมเรียบร้อยนะครับสำหรับไอตัวที่คอหักเมื่อเช้าใช้เวลาเกือบครึ่งวันเลยครับต่อโน่นต่อนี่นะครับต่อวงจรทั้งรีซีฟในส่วนของคอที่หักแขนที่หักนะครับก็ดามเป็นคุณหมอไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทดลองบินดูว่าสามารถบินใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับ